ลมกับเรือของโจนัสวันหนึ่งขณะที่โจนัสกำลังแล่นเรือออกทะเลจู่ๆก็เกิดลมที่พัดแรงขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัวโอ้ไม่นะลมแรงเกินไปเรือของฉันจะล่มไหมเนี่ยโจนัสตกใจกัปตันพอลลี่รีบบินฉบลงมาแล้วพูดว่าลมแรงๆจะช่วยให้เรือของเราเล่นได้ไวขึ้นนะใช้ให้มันให้เป็นประโยชน์สิโจนัสรีบจับใบเรือบังคับเรือให้มั่นคงแล้วในที่สุดเรือของเขาก็เล่นได้เร็วขึ้นจนไปถึงจุดหมายได้ไวกว่าเดิมอุปสรรคก็เหมือนลมแรงถ้าเราใช้ให้ถูกมันอาจจะเป็นพลังช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า